a day in my school. My name is Alex and welcome to my channel. And guys, you know what? I'm gonna dance and I'll Don't leave me alone. ลูกน้าทุกคนเลยนะครับอยู่ในความสงบนะครับซึ่งครับผมในตอนนี้นะครับท่านประธานในพิธีนะครับก็เดินทางมาถึงนะครับยังประธานพิธีในพิธีเปิดแล้วนะครับนักเรียนทั้งหมดแถวตรงยืนตรงครับลูกให้นักเรียนของโรงเรียนวัดประทุมเทพนะครับได้มีโอกาส Kids, don't forget brush your teeth all the time. เป็นการฝึกนะครับให้เรียนได้มีกระบวนการการทำงานนะครับเป็นการปลูกนะครับกระบวนการปลูกอีกครั้งนะครับเป็นหนึ่งการที่สำคัญก็คือเป็นโอกาสในการเปิดนะครับให้
Thank you.